ตอนที่ 3 สงครามบัลลังก์ไทยแต่งตั้งกษัตริย์เขมรในศตวรรษที่ 18 ถึง 19 มีอยู่ยุคหนึ่งที่เขมรไม่มีสิทธิ์เลือกกษัตริย์ของตนเอง ไทยส่งเชื้อพระวงศ์เขมรกลับไปครองเมือง ยวนก็ทำแบบเดียวกัน ผลคือเขมรถูกแบ่งแยกเหมือนหุ่นกระบอกในกระดานหมากรุกในช่วงศตวรรษที่ 18 ถึง 19 กัมพูชาไม่ได้เป็นอาณาจักรที่มีอำนาจอย่างในยุคอังกอร์อีกต่อไปแล้ว กลับกลายเป็นอาณาจักรที่อ่อนแอ ถูกขนาบโดยสองมหาอำนาจแห่งแผ่นดินอินโดจีน ฝ่ายหนึ่งคือสยาม ฝ่ายหนึ่งคือยวนหรือเวียดนามในปัจจุบัน ในภาวะที่ราชสำนักเขมรเต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจและการลอบล้างกันเอง ทั้งไทยและยวนจึงฉวยโอกาสส่งเชื้อพระวงศ์ที่อยู่ในอิทธิพลของตนกลับไปขึ้นครองราชย์ณกรุงอุดมหรือกรุงพนมเปญเมื่อพระราชาหนึ่งองค์ขึ้นครองราชย์ด้วยการสนับสนุนจากไทยยวนก็จะหาเชื้อพระวงศ์อีกสายหนึ่งมาแข่งแล้วตั้งตนเป็นศัตรูกับฝั่งไทยแล้วก็กลับกันอีกเมื่อพระเจ้ากรุงกัมพูชาหันไปพึ่งยวนไทยจะนำเชื้อสายอีกสายหนึ่งกลับไปขึ้นบัลลังก์อีกครั้งกลายเป็นสงครามอำนาจเงียบๆที่ไม่ต้องรบตรงแต่เล่นตัวหมากโดยใช้เลือดของราชวงศ์กษัตริย์หลายองค์จึงไม่ใช่ผู้ปกครองที่มีอำนาจแท้จริงหากแต่เป็นหุ่นเชิดที่ถูกชักใยจากราชสำนักไทยหรือเวียดนามผลลัพธ์ของความแตกร้าวนี้คือการล่มสลายของอธิปไตยอย่างช้าๆจากประเทศที่เคยมีอารยธรรมยิ่งใหญ่เขมรจึงกลายเป็นเพียงกระดานหมากรุกที่ไม่มีวันเป็นเจ้าของเกมกษัตริย์บางองค์ถูกลอบวางยาพิษบางองค์ถูกจับเป็นเฉลยเมื่อราชบัลลังก์เขมรสั่นคลอนไทยกลับก้าวเข้ามาอย่างผู้คุมเกมในช่วงศตวรรษที่ 18 ถึงต้นศตวรรษที่ 19 อาณาจักรเขมรอ่อนแอถูกคุกคามจากเวียดนามทางตะวันตกและจากสยามทางตะวันตกในสายตาสยามการรักษาเขมรให้ยังมีอยู่แต่ภายใต้การครอบงำคือกลยุทธ์ชั้นยอดหลายต่อหลายครั้งราชวงศ์ไทยแต่งตั้งกษัตริย์เขมรด้วยตัวเองบางองค์เป็นเจ้าชายที่หนีมาพึ่งราชสำนักไทยบางองค์เป็นเพียงหุ่นเชิดในสายตาเวียงจันทร์แต่ทุกตำแหน่งล้วนแฝงอำนาจทุกมงกุฎล้วนจ่ายด้วยเลือดบางกษัตริย์สิ้นพระชนด้วยยาพิษลือกันว่าเพราะพยายามตั้งตัวเป็นอิสระจากสยามบ้างก็ว่าถูกมือสังหารที่ไม่เคยถูกเปิดเผยกษัตริย์บางองค์ถูกล่อลวงไปยังราชสำนักเวียดนามก่อนถูกจับเป็นเฉลยบ้างหายสาบสูญในค่ำคืนที่ไม่มีดาวในบันทึกโบราณและพงศาวดารหลายฉบับได้กล่าวถึงช่วงเวลาที่สั่นสะเทือนราชสำนักเขมรกษัตริย์บางพระองค์ไม่สิ้นชีพในสนามรบหากแต่ล้มตายอย่างเงียบงันในพระราชวังจากพิษที่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นฝีมือใครมีการกล่าวถึงพระเจ้าศรีสุริโยวงศ์ซึ่งกษัตริย์เขมรในบางฉบับระบุว่าประชวมหนักและสิ้นพระชนอย่างกระทันหันในช่วงที่ขุนนางขอมแบ่งฝ่ายกันว่าจะฝักใฝ่ไทยหรือยวนโดยบางบันทึกแย้มว่าเป็นอาการป่วยพิษที่ไม่สามารถรักษาได้ทันเวลาบ้างก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของขุนนางที่ใกล้ชิดเพราะพระองค์ทรงมีแนวโน้มจะเอียงข้างไทยจึงอาจไม่เป็นที่พอใจของอีกฝ่ายหนึ่งและที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์คือเหตุการณ์ที่กษัตริย์เขมรถูกกองทัพไทยจับเป็นเฉลยและนำมายังกรุงธนบุรีหลังสงครามในปีพุทธศักราช 2310 หรือคริสตศักราช 2767 ที่ไทยยกทัพเข้าปราบเมืองพนมเปญและอุดมมีชัยในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินกษัตริย์เขมรในขณะนั้นคือพระนารายณ์ราชาถูกกลุ่มและนำตัวมาไว้ที่กรุงธนบุรีพร้อมกับขุนนางและราชวงศ์บางส่วนที่น่าสะพรึง
คือมีการเล่าขานว่า กษัตริย์เขมรองค์นั้นไม่ได้พูดจาแม้แต่คำเดียว เพียงแต่หลับตาแน่นราวกับสวดวนบทสุดท้ายบางตำราระบุว่า พระองค์สิ้นพระชนม์ในระหว่างถูกคุมตัว เรื่องราวเหล่านี้อาจไม่ใช่เพียงแค่เรื่องในหนังสือเรียน หากแต่เป็นตราบาปทางจิตวิญญาณที่ยังคงก้องอยู่ตามรอยพรมแดนไทยกัมพูชา มีการกล่าวว่า ดวงวิญญาณของกษัตริย์เขมรบางองค์ ยังคงสิงอยู่ในราชวังเก่าที่ถูกทิ้งร้างชายแดนไทย อ้างอิงตำนานพื้นถิ่นเล่าว่า แผ่พระวิหารเชื่อว่ามีกษัตริย์ขอมองค์หนึ่งที่ไม่ยอมอพยพแม้เมืองจะถูกตีแตกและถูกสังหารในโถงกลางปราสาทวิญญาณของพระองค์ยังวนเวียนและบันดาลฝนตกหนักทุกครั้งที่มีคนล่วงเกินศาสนสถานแถบปราสาทสะดกก๊อกทมชาวบ้านเคยเห็นขบวนเสด็จล่องหนีในวันสำคัญทางศาสนาและเชื่อว่าเป็นกษัตริย์ก่อนเสด็จออกมาตรวจการเรื่องเหล่านี้ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์การล่มสลายของอาณาจักรและความเชื่อแบบผีบรรพบุรุษหรือราชผีซึ่งฝังรากลึกในวัฒนธรรมของทั้งเขมรและไทยซีรีส์ศึกแค้นข้ามศตวรรษไทย vs เขมรมีทั้งหมด 5 ตอนแล้วพบกันในตอนที่ 4 ศึกในเงามืดสงครามเย็นและเขมรแดงเพราะสงครามบางครั้งไม่ได้สู้กันด้วยดาบแต่สู้กันในใจและเงามืดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเบื้องหลังที่โลกไม่เคยรู้